สวัสดีครับคลิปนี้เราจะพาไปดูอาการเสียคุยมือถือแล้วดาวเทียมกระตุกกันนะครับมาดูค่าสัญญาณกันครับค่าเมอร์ประมาณ19ลิงก์มาจิ้น12นะครับมือถือโทรออกครับสัญญาณมีการสวิงแล้วเกิดอะไรขึ้นครับภาพก็จะกระตุกสิครับวางสายครับพอวางสายสัญญาณก็จะนิ่งตอนที่สัญญาณสวิงค่าเมอร์จะลงมาเหลือประมาณ10นะครับค่าลิงก์มาจิ้นจะเหลือ3บางทีก็ล็อกสัญญาณไม่ได้เลยทดสอบสัญญาณที่ร้านครับค่าเมอร์ประมาณ19ลิงก์มาจิ้นประมาณ12ค่าสัญญาณใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าสัญญาณที่บ้านลูกค้าจะไม่สะอาดเท่าสัญญาณที่ร้านนะครับกดโทรออกครับสัญญาณนิ่งๆเลยครับโอเคกดวางสายครับวิธีแก้ก็ทำได้หลายแบบครับจะทำให้สัญญาณดาวเทียมแรงขึ้นหรือจะทำให้สัญญาณสะอาดขึ้นก็ได้ครับสวัสดีครับ